แอมจิ๋ว 2.0 600 วัตต์รุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-3002Tสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Wuxi Audio นะครับในชื่อรุ่นว่า ZK-3002T นะครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้จะเป็นแอมจิ๋วที่มีกำลังขับสูงสุดถึง600วัตต์นะครับโดยจะแยกเป็นในส่วนของตัวช่องลำโพงขวา300วัตต์แล้วก็ช่องลำโพงซ้ายอีก300วัตต์นะครับก็รวมกันเป็น600วัตต์นะครับในส่วนของกำลังที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะเป็นกำลังขับแบบวัตต์ RMS นะครับผมไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะแล้วก็ในส่วนของตัว ZK-3002T ตัวนี้นะครับเขาจะมีมาทั้งหมด2โมเดลนะครับโมเดลแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มติดเครื่องนะครับผมโดยจะเป็นแบบไม่ย้ายปุ่มนะก็คือเป็นแบบปกติของเราทั่วไปนี่แหละครับแล้วก็โมเดลที่2นะครับก็จะเป็นแบบย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับผมก็จะมีสายหุ้มชิลออกมาให้นะครับซึ่งราคาทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะแบบไม่ย้ายปุ่มเนี่ยเขาจะถูกกว่านะครับส่วนแบบย้ายปุ่มเนี่ยเขาก็จะแพงกว่านิดเดียวนะครับผมแต่ว่ามันคุ้มนะมันได้พวกสายชิลสายอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นแจ็คแบบคอนเนคเตอร์ถอดออกเชื่อมต่อได้นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวที่ผมนำมารีวิวนะครับก็คือว่ามันจะเป็นตัวแบบไม่ย้ายปุ่มนะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะมีราคาประมาณสัก999 บาทนะซึ่งผมก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับก็เป็นร้านของท่านทรงธรรมสออักษรเจ้าเก่าเจ้าเดิมเรานั่นแหละครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้โอเคครับมาดูในส่วนของตัวหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับในส่วนของหน้าตาตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับเป็นกล่องทรงประมาณสักสี่เหลี่ยมเกือบจัตุรัสนะครับแล้วก็มีแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นมานะครับว่า ZK-3002T นะครับแล้วก็เป็นแอมจิ๋วแบบ 2.0 Channel นะครับผมแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวมาลองมาดูในส่วนของตัวข้างในกันเลยนะครับในส่วนของตัวข้างในที่บันเดิลมาอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดวอลลุ่มนะครับผมที่เป็นปุ่มวอลลุ่มนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มวอลลุ่มที่เป็นพลาสติกชุบโครเมียมมาให้3อันนะครับแล้วก็จะมีพวกน็อตเอาไว้ขันในตัววอลลุ่มยึดกับแผ่นเพจมาให้3ชุดนะครับโดยจะเป็นในตัวแหวนแล้วก็น็อตตัวเมียนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมจิ๋วเลยนะครับผมข้างในกล่องก็มีเพียงเท่านี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกในส่วนของตัวแอมจิ๋วก็อยู่ในซองกันกระแทกอย่างดีนะครับถอดมาให้ดูเลยขนาดก็มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับผมน่าจะประมาณพวกแอมจิ๋ว 2.0 อย่างพวก TB21 อะไรประมาณนั้นนะครับนี่หน้าตาดูดีมากนะครับบางคนอาจจะสงสัยนะว่าตัว3002T เนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับตัว3002ธรรมดาไหมเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะเนี่ยมันจะคนละไซส์คนละขนาดกันเลยนะครับผมเห็นไหมคาปาก็เยอะกว่ากันนะครับแล้วก็ผมจะเทียบกับตัว ZK-AS21P ให้ดูนะครับมันจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัว ZK-AS21P อยู่นิดนึงนะครับประมาณนี้ครับในส่วนของตัวขนาด Dimension เนี่ยก็ตามรูปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดคอมโพเนนต์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะ Heatsink ให้ดูตัว IC นะครับว่า IC ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น IC เบอร์ TBA3255 อย่างที่เขาโม้มาไหมครับโอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัว Heatsink ออกมาเรียบร้อยนะครับผมโดยวิธีการแกะก็ไม่ยากครับขันน็อตตัวหกเหลี่ยม4ตัวนะครับผมที่มันอยู่ใต้ตัวแผ่น PCB นะครับแล้วก็ดึงตัว Heatsink ออกมาได้เลยแต่ว่าก่อนดึงเนี่ยอย่าลืมถอดปลั๊กตัวพัดลมออกก่อนนะครับในส่วนของตัวน็อตเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับมันจะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะให้ใช้หกเหลี่ยมตัว L แบบนี้มาขันก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกไขควงหกเหลี่ยมก็ได้นะข้อดีของพวกหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับมันจะมีหัวที่มันใหญ่นิดนึงนะเวลาตัวหกเหลี่ยมมันเสียนะครับเราสามารถเอาครีมเนี่ยจับหมุนได้เช่นกันนะครับผมเอาพวกครีมปากจิ้งจกอะไรประมาณนั้นแหละครับมันไม่ค่อยยากเหมือนพวกตัวน็อตที่เป็นน็อตแฉกหรือว่าเป็นน็อตที่มันเป็นหัวแบนเนี่ยแบบนั้นอ่ะมันจะมีปัญหาครับถ้าหัวน็อตมันพังมันจะยากนะครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัวฮีทซิงค์นะครับก็มีขนาดความหนาระดับหนึ่งเลยนะนี่เป็นฮีทซิงค์แบบเดียวกับตัว ZK-AS21P แล้วก็ตัว ZK-3002 ธรรมดาไม่มี T นะครับใหญ่เบิ่มเพิ่มเลยแล้วก็หนาครับมีน้ำหนักระดับหนึ่งเลยแล้วก็ใต้ตัวฮีทซิงค์นะครับเขาจะใช้ไอตัวแผ่นทองแดงรองมาด้วยนะครับเพราะว่าไอตัวช่วงแผ่นทองแดงเนี่ยเอาไว้ระบายความร้อนของตัว IC นะครับผมเขาจะไม่ให้ตัวซิงค์อลูมิเนียมตัวเนี้ยลงไปแนบเลยนะเพราะว่ามันมีพวกคอมโพเนนต์รอบข้างนะครับผมเดี๋ยวมันจะไปบี้กันประมาณนี้แหละแล้วก็ระวังไอตัวนี้มันหลุดนะครับเพราะว่าเขาเอาไอตัวซิลิโคนนำความร้อนเนี่ยทามานะครับเขาไม่ได้ใช้พวกไอตัวซิลิโคนกาวปาเตอร์นะที่มันแบบนั้นมันจะแข็งเลยแต่ว่าแบบนี้มันจะเลื่อนได้นะครับอย่าเอามือไปบี้มันนะมันจะเลื่อนออกจากจุดที่เขาวางไว้นะครับประมาณนี้แหละพวกซิลิโคนนำความร้อนก็ใส่มาให้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีนะครับผมไม่มากเกินไปไม่บางเกินไปนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยก็ให้มา1ตัวนะครับผมเป็นพัดลมขนาดเล็กตัวนี้ก็ใช้ไฟ12โวลต์นะครับกินกระแสอยู่ที่ 0.06 แอมป์นะครับในส่วนของตัวน็อตพัดลมก็เป็นน็อตตัวยาวตัวนี้นะเป็นหัว6เหลี่ยมเช่นกันนะครับดูดีพัดลมตัวนี้เงียบมากนะไม่มีเสียงรบกวนเลยอันนี้ผมต้องขอชื่นชมนะประมาณนี้แหละครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวจุดสำคัญกันเลยนะครับมาเริ่มต้นที่ตัว IC ขยายกันเลยนะครับในส่วนของตัว IC ขยายเนี่ยเขาให้มาตัวเดียวนะครับโดยตัวนี้มันจะเป็น IC เบอร์ TPA 3255นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าในส่วนของตัวสเปค TPA 3255กันให้ฟังนะครับในส่วนของตัว TPA 3255เนี่ยก็ใช้อยู่กับตัวแอมจิ๋วหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัว ZK-AS21 เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดใหม่ๆนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นใหม่อย่างตัว ZK-AS21P หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว ZK-3002 ธรรมดาไม่มี T นะครับก็ใช้ชิปตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับผมในส่วนของตัวชิปตัวนี้นะครับจะมีสเปค Data Sheet ตามนี้เลยครับในส่วนของตัวคาร์ดตัวนี้นะครับจะเป็นใน C คาร์ด D นะเบอร์ TPA 3255ตัวนี้จะเป็นของทางบริษัทเท็กซัสนะครับผมซึ่งบริษัทนี้เป็นของอเมริกานะไม่ใช่ของจีนนะครับในส่วนของตัวสเปคที่เป็นสเปคกำลังขับนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตามนี้นะในส่วนของตัวค่าความเพี้ยนที่ 10% นะครับผมตัวนี้ถ้าหากเราไปขับสเตอริโอที่4โอห์มนะครับมันจะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ประมาณนักข้างละ325วัตต์นะครับต่อข้างนะก็คือซ้าย325ขวา325นะครับแล้วก็ถ้าหากเราไปขับสเตอริโอที่8โอห์มนะครับเขาก็จะมีกำลังขับสูงสุดอยู่ข้างละ185วัตต์นะครับแล้วก็ในกรณีที่เราใช้งานแบบโมโนนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวแอมจิ๋วตัวนี้ไม่ได้ต่อโมโนมานะถ้าต่อโมโนเอาไว้ขับซับอย่างไอตัว ZK-3002 ธรรมดานะครับตัวนั้นน่ะมันจะมีกำลังขับสูงสุดถึง600วัตต์นะครับที่2โอห์มนะแต่ว่าตัวนี้ต่อเป็นสเตอริโอมานะครับแล้วก็ไม่สามารถบิดได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับกำลังขับที่ค่าความเพี้ยน 1% นะครับในส่วนนี้นะครับถ้าหากเราไปขับสเตอริโอที่4โอห์มนะครับก็จะมีกำลังขับสูงสุดอยู่ประมาณสัก260วัตต์ต่อข้างนะครับแล้วก็ถ้าหากเราไปขับสเตอริโอที่8โอห์มนะครับผมมันก็จะมีกำลังขับสูงสุดอยู่ข้างละ150วัตต์ต่อข้างครับแล้วก็อีกกรณีนะครับผมถ้าเอาไปต่อโมโนนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ต่อโมโนอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเอาไปต่อโมโนขับที่2โอห์มนะครับตัวนี้มันจะมีกำลังขับสูงสุดอยู่ประมาณสัก480วัตต์นะครับผมประมาณนี้แหละครับในส่วนของตัวสเปคกำลังขับแล้วก็ในส่วนของตัวการรองรับไอตัวไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้เขาจะรองรับไอตัวไฟเลี้ยง DC นะครับผมไฟเลี้ยง DC ก็ตั้งแต่ย่าน12ถึง 53.5 โวลต์นะครับแต่ว่าแอมจิ๋วตัวนี้เขาจะเซตมาที่18ถึง50โวลต์นะครับเราก็ใช้งานตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแรงดันไฟแต่ละช่วงจะได้กำลังขับเท่าไหร่นี้ก็ตามกราฟเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะใช้กำลังไฟ18โวลต์แล้วเราจะได้กำลังขับสูงสุด600วัตต์นะครับผมเราก็ต้องใช้กำลังไฟให้มันมากขึ้นไปนะครับแต่ละกำลังไฟเนี่ยเขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดที่แตกต่างกันนะครับผมถ้าแอมตัวนี้ผมแนะนำนะให้ใช้ประมาณสัก48ถึง50โวลต์ไปเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันรองรับได้ถึง 53.5 โวลต์เนาะแล้วก็ถ้าหากเราไปขับไอตัว6โอห์มนะครับมันจะไปได้ประมาณสัก56โวลต์เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่ว่าเราใช้งานไม่เกิน50โวลต์ตามสเปคที่เขาระบุมาก็โอเคแล้วนะครับผมมันก็แรงแบบแรงเหลือๆแล้วเราไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นนะครับผมตัวนี้มันแรงมากครับ
ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Spec IC ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการรองรับสัญญาณ Input ครับโดย M จิ๋วตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้งหมด3ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธนะครับผมบลูทูธก็จะเป็นเวอร์ชัน 5.3 ด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวชิปบลูทูธตัวนี้มันจะเป็นชิปใหญ่นะครับเนี่ยเป็นของทาง JL นะซึ่งไอตัวชิปบลูทูธตัวนี้นะครับเขาสามารถต่อกับตัวแอปของทางแบรนด์ Wuxi ได้นะครับผมก็จะเป็นในตัวแอป Wuxi Audio App นะครับซึ่งแอปนี้ก็เอาไว้ปรับพวก Input สัญญาณต่างๆนะครับเราไม่ต้องถอดเปลี่ยนสลับนะครับเราสามารถกดเลือกได้ภายในแอปเลยนะครับผมแล้วก็เราสามารถปรับจูนพวก EQ ต่างๆได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถปรับ EQ ได้ไหมนะเพราะว่ามันมีบางตัวที่มันไม่สามารถปรับได้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะแล้วก็จะมีพวกเพลงกล่อมนอนอย่างเงี้ยนะครับผมเลือกเพลงในแฟลชไดรฟ์อะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Input ที่เป็น AUX 3.5 มิลนะครับผมนี่ตัวนี้ก็เป็นแบบขาทองด้วยนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว USB Flash Drive นะครับผมที่เป็น Input ต่อมาซึ่งไอตัว USB Flash Drive ตัวเนี้ยรองรับพวกไฟล์ lossless ด้วยนะครับผมที่เป็นไฟล์ FAT แล้วก็ไฟล์ WAV นะครับผมอันนี้เล่นได้แน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับไอตัวเสาสัญญาณบลูทูธนะครับผมก็มีให้จุดหนึ่งแต่ว่าเราสามารถขยายในส่วนของตัวเสาสัญญาณเพิ่มได้นะครับนี่เขาจะมีช่องในส่วนของตัวช่องต่อเสาอะทีนาให้ด้วยนะครับวิธีการต่อก็ตามรูปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองมาดูในส่วนของตัวปุ่ม3ปุ่มข้างหน้านี้นะครับผมที่มันเป็นปุ่ม Volume VR ในส่วนของตัวปุ่มซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับเสียงเบสนะครับปุ่มกลางก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับเสียงแหลมปุ่มขวาสุดก็จะเป็นในส่วนของการปรับเมนวอลลุ่มนะครับผมในส่วนของตัวเมนวอลลุ่มตัวนี้ไม่สามารถเปิดปิดป๊อกแป๊กเหมือนพวกรุ่นเก่าๆได้นะครับตัวนี้มันจะเป็นปุ่มวอลลุ่มที่ไม่มีเปิดปิดป๊อกแป๊กนะครับแต่ว่าเราสามารถกดลงไปได้นะครับซึ่งการกดลงไปเนี่ยมันมีการใช้งานอยู่นะครับผมถ้าหากเราเปิดเพลงแล้วก็กดครั้งเดียวนะครับมันจะเป็นการเพย์พอสนะครับแล้วก็ถ้าหากเรากด2ครั้งมันจะเป็นการเลือกเพลงถัดไปนะครับแต่ว่าถ้าหากเรากดทริปเปิลหรือว่ากด3ครั้งอย่างเงี้ยมันจะเป็นการถอยหลังเพลงนะครับผมแล้วก็ถ้าหากเรากดแช่นะครับกดค้างไว้นะมันจะเป็นการปิดเครื่องนะครับถ้าหากเราจะเปิดเครื่องก็กดครั้งเดียวนะครับผมมันก็ติดแล้วแต่ว่าถ้าหากเราจ่ายไฟเข้าครั้งแรกเนี่ยเครื่องมันจะติดเลยนะในส่วนของตัวข้างหน้าก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยว2ปุ่ม2ช่องข้างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว output กันเลยนะครับพวกนี้อธิบายไปแล้วนะในส่วนของตัวช่องลำโพงเนี่ยนะครับเขาให้มา2ช่องนะครับเพราะว่ามันเป็นลำโพงมันเป็นแอมป์แบบ 2.0 นะครับเอาไว้ต่อพวกลำโพงแบบสเตอริโอธรรมดานะครับผมที่มันไม่มีช่องซับในส่วนของตัวช่องซ้ายเนี่ยมันจะเป็นช่องลำโพง R นะครับผมเป็น R บวก R ลบแล้วก็ช่องขวามันจะเป็นช่องลำโพงซ้ายนะครับผมL บวก L ลบเวลาต่อก็ดูดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะกลับเฟสกันซึ่งมันก็เป็นแบบเทอร์มินอลที่เอาไว้ขันน็อตต่อง่ายๆเนี่ยนะครับผมหรือว่าใครจะใส่หางปลาอันนี้ก็แล้วแต่นะในส่วนของตัวช่องลำโพงแต่ละchannelนะครับเขาจะรองรับที่4โอห์มขึ้นไปนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมเคยใช้งานที่2โอห์มได้นะมันก็ไม่ตัดนะก็ลองไปเล่นดูกันก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าปกติเนี่ยผมก็ใช้งานที่4โอห์มขึ้นไปอยู่แล้วแหละบางทีผมก็ใช้งานที่3โอห์มด้วยซ้ำนะครับผมแต่ผมก็เคยใช้งาน2โอห์มมันก็ไม่ตัดนะประมาณนี้แหละแล้วก็2ช่องนี้นะครับเขาจะเป็นช่องสำหรับต่อไฟเลี้ยงนะครับผมโดยช่องนี้มันจะเป็นแบบเทอร์มินอลนะครับเอาไว้ขันน็อตเอาสายไฟแย่เข้าแล้วก็ขันน็อตเอาเลยนะครับแล้วก็ช่องนี้เขาจะเป็นแบบเสียบปลั๊ก DC นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแบบโกเพดด้วยนะเห็นไหมส่องเข้าไปตัวแง่งข้างในเนี่ยมันจะเป็นทองเหลืองนะครับสีทองเลยซึ่งเขาทำมาแบบนี้เนื่องจากว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันรองรับไอตัวแรงดันที่มันสูงแล้วก็มันกินกระแสค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมถ้าเป็นพลาสติกธรรมดามันอาจจะละลายได้นะครับแต่ว่าผมก็แนะนำว่าให้เสียบเข้าไอตัวเทอร์มินอลตัวนี้เลยก็ได้นะครับเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาจะใช้งานก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนะครับแอมจิ๋วตัวนี้รองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC นะครับ
ตั้งแต่ย่าน18ถึง50โวลต์นะครับผมแต่ให้ดีเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าให้ใช้งานประมาณสัก48ถึง50โวลต์ครับมันจะได้กำลังขับสูงสุดของสเปคไอตัว IC ตัวนี้นะครับผมเนี่ยอย่าไปใช้งาน18โวลต์อย่าไปใช้งาน24โวลต์อย่าไปใช้งาน36โวลต์นะครับพวกนั้นเนี่ยมันจะได้กำลังขับที่ต่ำนะครับเพราะว่าแรงดันไฟเนี่ยมันมีผลต่อกำลังของตัวแอมป์นะครับผมประมาณนี้แหละต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวภาคปีกันเลยนะครับผมในส่วนของตัวภาคปีเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัว Op Amp กันเลยนะครับในส่วนของตัว Op Amp ตัวนี้ให้มาทั้งหมด4ตัวนะครับ1 2 3 4โดยทั้ง4ตัวเนี่ยจะเป็นเบอร์5532นะครับผมซึ่งผมก็แปลกใจนะเพราะว่าในส่วนของตัว ZK-AS21P แล้วก็ตัว ZK-3002 นะครับเขาจะใช้งานในตัว Op Amp เบอร์2068ของทาง JRC นะครับผมแต่ว่ามาตัวนี้แปลกมากใช้ไอตัวเบอร์เดิมนะที่เป็นเบอร์5532นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันนะว่าเสียงมันจะดีเหมือนพวกตัวเบอร์2068ไหมประมาณนี้แหละแล้วก็เขาจะให้คาปาที่เป็นตัว Audio Gate มาให้ด้วยนะครับผมที่เป็นคาปาตัวสีเขียวตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นของทางนิชิคอนนะครับผมโดยคาปาทั้ง4ตัวเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่นี่ครับจะมีขนาดอยู่ที่10ไมโครฟาราด25โวลต์นะครับผมก็ดูดีนะครับไม่ได้แย่แล้วก็ในส่วนของตัวคาปานะครับที่เป็นคาปาแบบฟิล์มเนี่ยเขาก็ให้มาทั้งหมด8ตัวนะครับผมที่เป็นสีแดงๆนะโดยมันจะเป็นเบอร์104J100 นะครับถ้าหากตีเป็นความจุเนี่ยมันก็จะมีความจุอยู่ที่ 0.1 ไมโครฟาราด100โวลต์นะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็เขาจะมี R 2ตัวนะครับที่เป็น R เพิ่มเกณฑ์ขยายนะนี่2ตัวเนี้ยโดยทั้ง2ตัวนะครับถ้าหากใครอยากได้ให้มันมีเสียงว่าให้มันมีความดังเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยน R 2ตัวนี้ได้นะครับโดย R ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่ 13K นะถ้าหากคุณอยากได้ความดังที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือว่าเร่งโวลูมแล้วมันมาไวกว่าเดิมความดังมันขึ้นไวกว่าเดิมเนี่ยให้คุณเปลี่ยน R 2ตัวนี้ให้มันมีค่าความต้านทานมากขึ้นนะครับมันก็จะมีค่าความดังที่มากขึ้นตามนะครับผมย้ำนะว่าให้เปลี่ยนที่มีค่าความต้านทานมากกว่าตัวเดิมนะครับให้คุณใช้มากกว่า 13K ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะได้ความดังที่มากขึ้นนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็มาดูในส่วนของตัวคาปาที่เป็นคาปาตัวใหญ่กันเลยนะครับที่เป็นคาปาสำรองไฟนะเขาก็จะให้มาทั้งหมด6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6โดยทั้ง6ตัวเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด63โวลต์นะครับผมก็จะให้มาเท่ากับตัว ZK-AS21P เลยเท่ากันเด๊ะๆเลยนะครับเนี่ยราคาถูกกว่าครึ่งนึงแต่ว่าให้มาเท่ากันนะแล้วก็ในส่วนของตัวคาปาตัวเล็กนะครับผมที่เป็นคาปาสำรองไฟของไอตัวภาคลดแรงดันไฟนะครับนี่ตัวสีแดงก็ให้แบบโซลิดมานะมีขนาดอยู่ที่100ไมโครฟาราด35โวลต์แล้วก็ตัวสีน้ำเงิน3ตัวนะครับก็ให้มาค่า100ไมโครฟาราด16โวลต์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว IC ลดแรงดันไฟของตัวภาคปีนะครับก็จะเป็นเบอร์นี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัว IC ที่เป็น IC ลดแรงดันไฟจ่ายให้ตัวชิปบลูทูธนะครับผมก็จะเป็นเบอร์นี้เลยประมาณนี้ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว L นะที่เป็น L กองไฟนะนี่ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปชัดๆให้ดูนะเดี๋ยวเอารูปจากตัว AS21P ก็ได้นะครับมันจะชัดกว่าเพราะว่ามันใช้ตัว L ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคาปาที่เป็นคาปาตัวสีแดงๆเลือดหมูหน่อยนะครับก็จะมีขนาดเท่านี้เลยโอเคในส่วนของตัวคอมโพเนนต์หลักๆก็มีประมาณนั้นเลยนะครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเกือบลืมบอกเลยตัวแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะมีไดโอดให้1ตัวนะครับซึ่งเป็นไดโอดตัวใหญ่ที่ทนในตัวแรงดันแล้วก็กระแสได้เยอะนะครับก็ให้มาตัวหนึ่งตรงนี้ก็พยายามอย่าต่อผิดก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไดโอดตัวนี้ถ้าต่อผิดมาแล้วต้องสั่งอะไรจากจีนนะครับมันจะหายากนิดนึงเนาะประมาณนี้แหละในส่วนของตัวคอมโพเนนต์ที่น่าสนใจนะครับผมในส่วนของตัวด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากมายครับที่เห็นมันเป็นคราบนี้ก็เป็นคราบตัวคอนแทคคลีนเนอร์ที่ผมฉีดล้างคราบซิลิโคนออกนะครับผมตรงนี้ก็จะมีจุดในส่วนของตัวเชื่อมต่อไฟเลี้ยงด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จ่ายไฟเลี้ยง12โวลต์สูงสุด100มิลลิแอมป์นะครับซึ่งมันก็เป็นไฟเลี้ยงที่อยู่ตรงภาคจ่ายไฟของภาคปีนะครับถ้าใครจะเอาไปต่อพวกอุปกรณ์พ่วงก็จัมป์ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ให้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามีให้ก็ดีกว่าไม่ให้มานะครับผม แล้วก็เขาบอกด้วยนะว่าจ่ายไฟได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยเนื่องจากว่าไอตัว A21P ตัวเก่ามันมีมาให้แต่มันไม่บอกนะครับผมประมาณนี้งานก็ค่อนข้างดูดีนะครับผมเรียบร้อยไม่ค่อยมีอะไรโผล่มาหรอกครับแต่ว่าจุดสังเกตตำหนิอยู่นิดนึงนะครับเห็นไหมเนี่ยผมได้ตัวที่มัน PCB ไม่ดีนิดนึงนะเนี่ย PCB มันจะพองๆขึ้นมานะครับแต่ว่ามันไม่มีผลต่อการใช้งานหรอกก็เพิ่งเจอตัวแรกนี่แหละครับผมที่ PCB มันพองขึ้นเนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับพวกคอมโพเนนต์ต่างๆที่อยู่บนตัวบอร์ดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไฮไลท์แอมจิ๋วตัวนี้นะครับในส่วนของไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ2ช่องตรงนี้นะครับซึ่ง2ช่องตรงนี้มันมีหน้าที่ไว้ทำอะไรแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายในส่วนของการทำงานกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผมเมื่อเราต่อพวกอุปกรณ์ที่เป็นอินพุตสัญญาณเข้านะครับสัญญาณเสียงเนี่ยมันจะวิ่งจากส่วนนี้นะครับผมวิ่งอ้อมไอตัวแผ่น PCB มาแล้วก็ลงมาเข้าในส่วนของตัวภาคปีนะครับซึ่ง2ช่องเนี้ยมันจะเป็นสะพานนะครับผมมันจะเป็นสะพานระหว่างกันซึ่งถ้าเราไม่ตัดตัว R3 ตัวนี้ออกนะครับมันก็จะเชื่อมติดกันนะครับแต่ว่าถ้าหากเราจะใช้งานใน2ช่องเนี้ยเราต้องตัดไอตัว R0 โอห์ม3ตัวนี้ออกนะครับซึ่ง R0 โอห์ม3ตัวเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณช่อง RL แล้วก็กราวนะครับผมถ้าจะใช้งานต้องตัดไอตัว R3 โอห์มตัวนี้ออกนะครับR0 โอห์ม3ตัวนี้ออกนะครับซึ่งวิธีการเอาออกวิธีการถอดเนี่ยผมก็ได้สอนไปเรียบร้อยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับผมประมาณนี้แหละเมื่อเราถอดออกแล้วนะครับเราก็สามารถใช้2ช่องสัญญาณตรงนี้ได้นะครับผมช่องบนเนี่ยมันจะเป็นช่อง out ของตัวบลูทูธนะครับผมก็คือว่าเราสามารถส่งสัญญาณออกจากตัวบลูทูธผ่านช่องนี้ได้นะครับส่วนช่องล่างเนี่ยมันจะเป็นช่องอินของตัวภาคปีนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าหากเราจะใช้ในส่วนของตัวชิปบลูทูธภายนอกนะครับผมถ้าหากผมมีชิปพวก QCC อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถเอามาต่อเข้าในส่วนของตัวช่องปีได้เลยนะครับผมเอามาต่อเข้าในส่วนของช่องข้างล่างที่เป็น input สัญญาณของภาคปีได้เลยนะครับโดยช่องบนเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ภาคสัญญาณของข้างบนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากเราจะใช้พวก ปีโทนเราก็เอามาต่อเข้าในส่วนของตัวช่องล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็โยงมาเข้าในส่วนของตัวข้างล่างเลยนะครับโดยไม่ต้องเอาสัญญาณจากตัวบลูทูธข้างบนนะแต่ว่าถ้าหากในกรณีที่เราอยากจะใช้งานสัญญาณบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับเข้าไปในส่วนของตัวปีใหม่แล้วก็เอามาเข้าในส่วนของตัวภาคปีด้านล่างก็ทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็โยงสัญญาณออกจาก3ช่องบนนะที่เป็นสัญญาณบลูทูธของเครื่องเนี่ยวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวปีไมค์หรือว่าปีโทนนะครับจากนั้นก็เอากลับเข้ามาในส่วนของ3ช่องข้างล่างแค่นี้แหละครับผมแต่ว่าอย่าลืมเอาไอ้ตัว R0 โอห์ม3ตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะเพราะว่าตัวสะพานเนี่ยมันยังไม่ได้โดนตัดนะครับผมซึ่ง R3 ตัวเนี่ยมันจะเป็นมันจะทำหน้าที่เป็นสะพานนะครับผมถ้าหากเราตัดออกเนี่ยส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างเนี่ยมันจะแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงนะครับประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าหากใครจะต่อกลับเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือว่าใครจะซื้อสายมาโยงข้ามหากันเลยก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสอนต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าหากใครยังไม่เข้าใจนะในส่วนของตัวคอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผม
เดี๋ยวผมจะไปสอนต่อในส่วนของตัว2 ช่องที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้เลยนะครับต่อมาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อของ2 ช่องนี้กันเลยนะครับผมวิธีแรกเนี่ยผมจะเชื่อมต่อในส่วนของตัวรับสัญญาณบลูทูธเข้าก่อนนะครับในกรณีที่เราไม่อยากใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับเรามีพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธแบบ2ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ตัวนี้กันก่อนโดยตัวนี้มันจะมีเอาต์พุตเป็น3พินอยู่แล้วนะครับให้เราเอาตัวเอาต์พุตของตัวรับสัญญาณบลูทูธเนี่ยเข้ามาในส่วนของตัวภาค B กันเลยนะครับผมแค่นี้นะครับเสร็จสิ้นแล้วไม่ต้องไปบัดกีย์ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายครับเนี่ยต่อแค่นี้ครับก็เสร็จสิ้นนะครับผมแล้วก็ในอีกกรณีนะครับถ้าหากตัวรับสัญญาณบลูทูธของเราเนี่ยมันดันมีเอาต์พุตเป็น AUX 3.5 มิลนะครับหรือว่าเอาต์พุตเนี่ยมันเป็นพวกแจ็ค RCA นะครับเราต้องไปหาซื้อตัวแปลงแบบนี้มานะครับผมเนี่ยซึ่งตัวแปลงแบบนี้มันจะแปลงRCA หรือว่า AUX 3.5 มิลนะครับเป็น3พินได้นะครับผมซึ่งราคาตัวแปลงก็อยู่ประมาณสัก 30-40 บาทเองนะครับแล้วก็ให้เราเอาตัว3พินเนี่ยต่อเข้าในส่วนของตัวช่อง3พินที่เป็นตัวแปลงกันเลยนะครับผม2ช่องตรงนี้อันไหนก็ได้นะครับมันเหมือนกันเพราะว่าวงจรมันเชื่อมกันนะครับจากนั้นก็เอาตัว 3.5 มิลมาเข้าเลยนะครับผมเอาจากช่องเอาต์พุตนะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในกรณีที่เราอยากจะใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธทั้ง2แบบนะครับผมประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อตัวปีใหม่นะครับผมในส่วนของการเชื่อมต่อตัวปีใหม่เนี่ยอันดับแรกนะถ้าหากเราไม่อยากใช้ตัวบลูทูธรับสัญญาณจากภายนอกนะครับเราจะใช้บลูทูธเดิมๆติดเครื่องก็ได้เช่นกันนะครับผมอันดับแรกเนี่ยให้เราโยงสัญญาณออกจากชิปบลูทูธกันก่อนนะครับโดยต่อช่องบนนะเพราะว่าเราจะใช้สัญญาณจากบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับแล้วก็เข้ามาในส่วนของตัว Input ของตัวปีใหม่นะครับผม Input ตัวนี้มันจะอยู่ช่องล่างนะจากนั้นเราก็เอาตัว Output ของตัวปีใหม่นะครับวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีนะครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมอธิบายง่ายๆก็ส่งสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธในเครื่องนะครับผ่านตัวช่องบนวิ่งเข้ามาในส่วนของตัว Input ของปีใหม่แล้วก็เอา Output ของตัวปีใหม่เนี่ยวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีครับแค่นี้เลยครับเสร็จสิ้นแล้วก็ในกรณีที่เราไม่อยากใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธภายในเครื่องนะครับให้เราเปลี่ยนตัว Input ได้เช่นกันนะครับผมก็ให้เราดึงตัว Input ของเครื่องออกแล้วก็เอามาต่อในส่วนของตัว Output ของตัวรับสัญญาณบลูทูธได้เลยนะครับแค่นี้แหละครับผมเราก็จะใช้งานในตัวรับสัญญาณบลูทูธจากภายนอกได้โดยผ่านปีใหม่แบบนี้แหละครับในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อปีใหม่ก็มีประมาณนี้ครับต่อมานะครับในกรณีที่คุณมีปีหลอดอยู่แล้วนะครับแล้วคุณอยากเอาปีหลอดมาเชื่อมต่อกับตัวแอมป์จิ๋วที่มันเป็นตัว3พินนะครับแต่ว่าปีหลอดของคุณเนี่ยดันเป็น RCA นะครับผมวิธีง่ายๆเลยให้เราหาตัวแปลงที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะเนี่ยตัวแปลงที่เป็น3พิน True RCA หรือว่า True AUX นะครับผมเนี่ยให้เราตัวแปลงนะครับต่อลงเข้าไปในส่วนของตัวแต่ละอันเลยนะครับผมแต่ละช่องกันเลยแล้วก็ให้เอาช่องบนนะครับเนี่ยที่ออกมาจากช่องบนนะตัวนี้มันจะเป็นเอาต์พุตสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับในกรณีนี้ผมจะใช้สัญญาณจากชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะให้เราเอาตัวสัญญาณตรงนี้เข้าไปในส่วนของตัวปีหลอดนะครับโดยปีหลอดเขาจะมี Input ให้อยู่นะจากนั้นให้เราเอาสัญญาณเอาต์พุตของตัวปีหลอดนะครับวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีโดยผ่านตัวแปลงตัวนี้ที่เป็นตัวล่างนะโดยตัวนี้ผมจะใช้ตัวแปลงสัญญาณตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าผมหาสาย RCA ชุดหนึ่งไม่เจอนะครับผมก็ต่อเอาจากช่องเอาต์พุตของตัวปีหลอดนะ
ก็วิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีตัวแปลงมันสามารถเสียบ AUX ก็ได้ RCA ก็ได้นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับอธิบายเลยก็คือว่าเราสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธของเครื่องนะครับวิ่งเข้ามาในส่วนของตัวปีหลอดจากนั้นก็เอาสัญญาณจากตัวปีหลอดนะครับวิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีของเครื่องโดยผ่านไอตัวช่องข้างล่างแค่นี้แหละครับวิธีการง่ายๆครับผมไม่ยากแถมให้อีกสักวิธีนะครับถ้าหากใครอยากเอาตัวปีรถยนต์ที่เป็นปี7แบรนด์ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามาต่อในส่วนของตัวแอมจิ๋วก็ทำได้เช่นกันนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เราหาสายแปลงอย่างที่ผมสอนไปจากวิธีเมื่อกี้นะครับผมที่เป็นสายแปลงAUX หรือว่า RCA to 3 พินนะครับผมแบบนี้มา2ชุดเลยแล้วก็ถ้าหากเราจะใช้ตัวสัญญาณจากชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องก็ทำได้เช่นกันนะครับโดยเอาสัญญาณจากตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องเนี่ยวิ่งเข้ามาในส่วนของตัว Input ของปีรถยนต์นะครับผมผ่านตัวสาย RCA นะครับแล้วก็เข้าไปในส่วนของตัวช่อง CD หรือว่าช่อง AUX ก็ได้นะครับผมมันสามารถเลือก Input ได้2ช่องเนาะเอาอันไหนก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถสลับข้างหน้าได้นะครับผมจากนั้นให้เราเอาสัญญาณจากช่องฟอนต์หรือเลียก็ได้นะครับเพราะว่า2ช่องเนี้ยมันจะเป็น Full Range นะครับผมเพราะว่าเราจะไปเอาไปขับ Full Range อยู่แล้วไงครับเราก็ดึงสัญญาณจาก2ช่องก็ได้ในที่นี้ผมจะเอาจากตัวฟอนต์ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีของเครื่องนะครับโดยมันจะเข้าในส่วนของตัวช่องข้างล่างนะโดยตัวนี้ผมจะใช้ตัวสายRCA to 3.5 นะครับเพราะว่าผมหาสาย RCA to RCA ไม่เจอนะแค่นี้แหละครับผมวิธีการนะครับอธิบายนะก็คือให้เราเอาสัญญาณจากชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวช่อง Input ของปีรถยนต์จากนั้นให้เราเอาสัญญาณจากฟอนต์หรือว่าเลียนะครับที่เป็นเอาท์พุตของปีรถยนต์เนี่ยวิ่งเข้าไปในส่วนของตัวภาคปีข้างล่างนะที่เป็นช่องข้างล่างแค่นี้แหละครับผมแล้วก็ในกรณีที่เราเลิกใช้งานนะครับผมเราไม่ใช้พวกปีหลอดเราไม่ใช้ตัวรับสัญญาณบลูทูธอะไรต่างๆนานาแล้วนะแต่ว่าเราไม่อยากต่อไอตัว R0 โอห์ม3ตัวนี้กลับนะครับเราอยากใช้งานแบบเดิมๆไม่ผ่านอะไรเลยเราก็สามารถเอาไอตัวสาย3พินเนี่ยมาจัมป์แบบนี้ได้เลยนะครับผมแค่นี้แหละครับก็เสร็จสิ้นแล้วใครไม่อยากลุงรังก็ทำสายสั้นๆก็ได้นะครับผมหรือว่าซื้อเป็นสายไม่กี่เซนก็ได้มันมีขายหมดนะครับหรือใครจะทำเองก็ได้นะครับเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อตัว R3 ตัวนี้กลับนะครับเราก็สามารถใช้งานเดิมๆผ่านการเชื่อมสายสัญญาณแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมวิธีการเชื่อมต่อก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเทสเสียงเพลงกันเลยนะครับโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตติ้งที่ผมใช้งานกันเลยนะครับในส่วนของตัวลำโพงเนี่ยผมจะใช้เป็นระบบ 2.0 Channel ครับเป็นตู้ Full Range นะตัวตู้ก็เป็นตู้2ทางนะครับผมโดยจะมีในส่วนของตัวดอกวูฟเฟอร์ขนาด 6.5 นิ้วของทางกิฟต์แล้วก็ตัวแหลมก็จะเป็นของทาง Pad Audio นะครับเป็นแหลมแบบริบบอนด้วยซึ่งทั้ง2ตัวเนี่ยเขาจะมีค่าความต้านทานอยู่ตัวละ8โอห์มนะผมเอามาขนานให้มันเหลือ4โอห์มต่อข้างนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟ12โวลต์จากทาง HP นะครับตัวนี้จะจ่ายไฟได้สูงสุด 1,200 วัตต์หรือว่า100แอมป์นะแล้วก็ในส่วนของตัวแรงดันไฟนะครับผมจะมีสเต็ปอัพ40แอมป์นะครับผม 1,800 วัตต์เพื่อจะเพิ่มแรงดันไฟขึ้นไปนะครับในส่วนของตัวแรงดันไฟที่ผมเพิ่มมาจาก12โวลต์นะครับผมจะเพิ่มเป็น48โวลต์นะแล้วก็ในส่วนของตัวพรีเซตของตัวแอมป์นะครับผมในส่วนของตัวเสียงเบสเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่1นาฬิกาครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแหลมเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่1นาฬิกาเช่นกันแล้วก็ในส่วนของตัวเมนวอลลุ่มนะครับผมจะตั้งไว้ที่12นาฬิกาครับในส่วนของตัวเสียงที่ผมอินพุตเข้าเนี่ยผมจะอินพุตโดยจะยิงเข้าในส่วนของตัวบลูทูธของเครื่องเลยนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ผมจะมีในส่วนของตัวหน้าจอให้ดูนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าจอแสดงความถี่แล้วก็ความดังที่เป็นเดซิเบลครับตัวนี้ก็เป็นแอปที่ชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro นะครับผมเป็นแอปที่ดีมากครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันฟรีนะครับสามารถดาวน์โหลดได้บน iOS แล้วก็ iPadOS นะประมาณนี้แหละโ
โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันได้ครับว่าเสียงของตัว ZK3002T เนี่ยเป็นไงบ้างG1 Motor
ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ความคิดถึงล่องลอยไปพัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจผมพาเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันแล้วมาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้ก่อนหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึงเลยจะกอดให้หายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าคงคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้ฝนพรำไปกอดเธออยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นควรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่เธอฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็เธอคือหวานใจตลอดอย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครนะเธออย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหนก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยยังมีฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอ Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They slipped out of my control and you know where they hide. Your love's a little heavy, you're touching me already and it's working up my nerves. You should probably forget me 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. And when it's all said and done, you just gotta run. I could whisper sweeter things and back to me you'd crawl. Puppeteer your love for strings, but it's not love at all. My ego's still providing, I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling in deep. You should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it.
leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss the beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Nothing in the world could ever be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. Pull me aside and let you tell us all how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you come your way out. Do it on your own and you should look. Nobody will help if you find too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll all the dice without a hand. It's make or break when you never did stand a chance. Tell me, side, don't you tell us so how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you come your way out. Do it on your own and you should look. Nobody will help if you find too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned.
Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Be faster till we stop sinking. Hear the children sing aloud. Music till the wick burns out. Be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Counting like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. Like a psychopath lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. I'ma cock my nine.
โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปในส่วนของเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะมาสรุปในส่วนของการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานก่อนนะครับในส่วนของตัวpresetเนี่ยแล้วก็ setting เนี่ยผมก็บอกไปในส่วนของการเทสเสียงแล้วนะครับผมที่ผมจะบอกว่าผมปรับpresetเท่าไหร่ผมใช้เซตแบบไหนนะครับผมก็จะปรับไปตามนั้นเลยนะในส่วนของตัวเซตที่ผมใช้งานนะครับความดังสักประมาณ100 dB บวกลบนะครับผมในส่วนของจังหวะที่มันพีคสูงสุดนะมันก็อยู่ประมาณสัก 1.4 แอมป์นะครับผมที่ไฟ50โวลต์เนี่ยถ้าตีเป็นกำลังวัตต์ก็ประมาณสัก68วัตต์นะครับแล้วก็จังหวะที่มันกินเฉลี่ยนะครับมันก็จะกินเฉลี่ยประมาณสัก 0.3 ถึง 0.4 แอมป์นะครับผมที่ไฟ48โวลต์นะซึ่งกำลังไฟเท่านี้นะครับผมแล้วก็ได้กำลังไฟแบบนี้นะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างประหยัดไฟมากนะครับผมคือประหยัดแบบประหยัดสุดๆเลยเนี่ยกินพีคสุดๆแค่ประมาณสัก68วัตต์เองนะครับซึ่งมันต่ำมากนะถ้าจะได้ความดังขนาดนี้นะครับผมในส่วนของเรื่องการใช้พลังงานเนี่ยผมมองว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้ค่อนข้างที่จะประหยัดไฟมากเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนนะครับในส่วนของเรื่องความร้อนเนี่ยผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะครับผมแล้วก็ผมจะเปิดเพลงแล้วก็จะยิงเครื่องวัดอุณหภูมิทดสอบไปด้วยนะอันดับแรกนะครับความร้อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้บอกแต่ละจุดไปนะในส่วนของตัว Heatsink IC เนี่ยครับมันก็จะร้อนประมาณสัก 29.7 องศาเซลเซียสต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปบลูทูธนะครับตัวเนี้ยก็จะร้อนประมาณสัก28องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของภาคปีครับพวกออฟแอมตรงนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 27.5 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 27.7 องศาเซลเซียสต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวภาคกองไฟครับที่เป็นพวกคาปาแล้วก็ตัว L ข้างหลังตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก31.6 องศาเซลเซียสต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวภาคเอาท์พุตนะครับผมที่เป็นตัวเอาท์พุตของลำโพงนะตรงนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 28.8 องศาเซลเซียสสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Terminal DC ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 28.2 องศาเซลเซียสจากทั้งหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยก็จะอยู่แถวๆภาคกองไฟนะครับผมจะร้อนอยู่ประมาณสัก 31.6 องศาเซลเซียสเนาะแต่ว่าความร้อนแค่นี้นะครับผมมองว่ามันไม่ร้อนอะไรเลยนะครับมันเป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นมากครับโดยเฉพาะตัว IC เนี่ยเอาอยู่สบายๆเลยครับในส่วนของตัว Heatsink แล้วก็พัดลมเนี่ยคือผมอัดไฟ48โวลต์ขนาดนี้นะครับมันก็ยังแทบไม่มีอุณหภูมิขึ้นมาเลยแล้วก็ Heatsinkตัวเนี้ยอยู่บนตัว ZK3002 นะครับผมที่ผมเอาไปอัดไอตัวซับวูเฟอร์หนักๆเนี่ยครับมันก็แทบไม่ร้อนเลยนะครับผมมองว่าHeatsinkตัวเนี้ยแล้วก็พัดลมตัวเนี้ยเอาอยู่สบายๆครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงพัดลมก็เบามากๆแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผมประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นสรุปในส่วนของเรื่องเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแยกให้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของความกว้างของมิติเวทีเสียงครับในส่วนของความกว้างของเวทีเนี่ยผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับคือเวทีกว้างโปร่งฟังสบายสุดๆนะครับผมเวลาฟังไปนานๆเนี่ยไม่อึดอัดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับในส่วนนี้ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับคือเครื่องดนตรีไม่ตีกันเลยนะครับผมแล้วก็เสียงคนร้องเนี่ยก็ไม่ตีกับเครื่องดนตรีด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์อันนี้ก็ขุดมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีมากครับไม่ตกหล่นเลยสักนิดเดียวนะครับผมคือขุดมาแล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือขุดมาแล้วก็ไม่ตีกับหน้าเวทีด้วยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงจำพวกคนร้องครับในส่วนนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับเสียงกลางค่อนข้างที่จะพุ่งไกลดีแล้วก็เป็นเสียงกลางที่มีคุณภาพเลยนะครับผมคือเสียงกลางมันจะออกไปทางโทนใสเคลียร์นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหวานดีมีหางเสียงนะครับผม
เป็นเสียงกลางที่เพราะสุดๆครับตัวนี้จูนมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับในส่วนนี้ก็เป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ค่อนข้างมีคุณภาพเช่นกันนะครับผมมันเป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ใสเคลียร์แบบไม่แสบหูครับคือผมปรับไว้เท่านี้มันเป็นพรีเซตที่ฟังค่อนข้างที่จะเหมาะแล้วนะครับถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็เพิ่มเอาตามสะดวกเลยนะครับแต่ผมมองว่าปรับสัก2 นาฬิกาก็ใสพอสมควรแล้วนะครับผมประมาณนี้แหละมันยังเหลือแก๊ปให้ปรับอีกเยอะครับถ้าใครอยากได้แสบหูก็ปรับไปเลยนะครับผมตามสบายตามแล้วแต่ที่คุณจะอยากได้เลยนะครับประมาณนี้แหละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงย่านต่ำหรือว่าเสียงเบสครับในส่วนนี้ผมมองว่าเสียงเบสของแอมจิ๋วตัวเนี้ยมีให้กำลังดีนะครับผมคือไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะครับอยู่ในแบบว่าเกณฑ์ที่พอดีนะครับไม่บวมเหมือนตัวรุ่นน้องอย่างตัว ZK-1602 ที่ผมเคยเทสไปนะครับตัวนั้นคือแบบว่าเบสมันบวมเกินไปนะครับมันฟังแทบไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเบสค่อนข้างที่จะพอดีนะครับผมคือฟังสบายมากแล้วก็เสียงเบสมันเนี่ยมันโทนมันติดไปทางโทนนุ่มฟังสบายนะครับผมคือมันอาจจะไม่ได้กระแทกกระทั่งแบบว่าสายเอามันแบบนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเบสนุ่มลึกประมาณนี้ผมมองว่ามันฟังกับเพลงได้ทุกแนวนะครับถ้าใครอยากได้เบสที่มันกระแทกก็น่าจะต้องไปจูนเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับแต่ผมมองว่าเท่านี้ก็ฟังสบายสุดๆแล้วนะครับคือมันเป็นเบสที่ค่อนข้างพอดีไม่บวมไม่เบอร์ประมาณนั้นแหละในส่วนของเรื่องเสียงก็มีประมาณเท่านี้ครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังครับในส่วนของความดังแอมจิ๋วตัวนี้ผมมองว่ามีให้มากเลยนะครับผมคือตัวพรีเซตที่ผมปรับไปเนี่ยผมปรับประมาณสัก12 นาฬิกานะครับคือมันก็ดังพอที่ผมจะฟังในห้องได้แบบว่าทนไหวแล้วนะครับผมคือถ้าผมปรับไปบ่าย 1บ่าย 2เนี่ยคือฟังแทบไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าแอมมันไม่ดีนะหูผมเนี่ยจะไปก่อนนะครับผมถ้าใครอยากได้ความดังเนี่ยผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากครับคือคุณอัดไฟไปเลยครับ48-50 โวลต์เนี่ยแล้วเปิดอัดดังๆนะครับผมรับรองได้เลยว่าแอมจิ๋วตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากครับคือความดังเนี่ยบอกเลยครับว่าเหลือต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนครับในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนแอมจิ๋วตัวนี้ผมไม่เจอเลยนะคือแบ็คกราวด์เงียบสุดๆนะครับเวลาคุณไม่เปิดเพลงหรือว่าคุณต่อใช้งานบลูทูธเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนเข้าเลยนะครับผมมองว่ากาวของแอมจิ๋วตัวนี้น่าจะทำมาได้ดีมากนะขนาดผมใช้ไฟตัวสวิตชิ่งแล้วก็ผ่านตัวสเตปอัพนะครับปกตินะถ้าแอมจิ๋วตัวไหนไม่ดีนะมันจะมีเสียงพวกสัญญาณรบกวนเข้านะแต่ว่าแอมจิ๋วตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองฟังมานะไม่เจอสัญญาณรบกวนเข้าเลยนะครับต่อมาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับผมในส่วนของข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของคุณภาพเสียงโดยรวมครับในส่วนของคุณภาพเสียงโดยรวมผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมขนาดว่าเขาใช้ออฟแอมเบอร์เดิมนะที่เป็นเบอร์532เนี่ยผมว่าเสียงมันอาจจะดีกว่าตัว2068ของทาง JRC อีกนะครับผมคือตัวนั้นน่ะมันจะออกทางเสียงกลางจ๋าเลยครับเสียงกลางเนี่ยมันจะติดหนานิดนึงนะมันจะติดอุ่นนิดนึงแล้วก็มีใสปลายนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นใสเคลียร์ที่ค่อนข้างฟังสบายนะครับผมซึ่งผมมองว่าทางวิศวกรของวูชีนะครับเขาจูนมาได้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวข้อดีต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการอินพุตสัญญาณครับการอินพุตสัญญาณของ MG ตัวนี้ก็ให้มาหลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวบลูทูธตัว AUX แล้วก็ตัวแฟลชไดรฟ์ครับแฟลชไดรฟ์นี่ก็เล่นพวกไฟล์ lossless ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไอตัวชิปบลูทูธตัวนี้มันสามารถต่อWuxi Audio App ได้ด้วยนะครับผมซึ่งแอปเขาก็มีให้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับในส่วนของเรื่องความร้อนแอมจิ๋วตัวเนี้ยถึงว่าเขาเป็นแอมจิ๋วที่มีกำลังขับสูงนะครับแต่ว่าเขาไม่ร้อนเลยนะครับผมในส่วนของตัว Heat Sink ไอเนี้ยเอาอยู่สบายๆครับตัวพัดลมก็ไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มเติมนะครับผมมองว่าชุดระบายความร้อนที่เขาให้มาเนี่ยพอดีสุดๆนะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไอตัวไฮไลท์ที่เขาให้มา2อันนะครับผมเนี่ยผมชอบมากเลยคือว่าเราสามารถต่อในส่วนของตัวพวกชิปบลูทูธรับสัญญาณจากภายนอกได้ต่อพวกปีไมค์ปีโทนปีหลอดได้นะครับผมเนี่ย
ผมมองว่าให้มาแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับผมคือมันต่อง่ายครับเราไม่ต้องไปตัดสัญญาณตัดวงจรแล้วก็บัตรคีย์อะไรต่างๆนานาครับแบบนั้นมันยุ่งยากครับผมแบบนี้ผมมองว่าทำได้สะดวกทำได้ง่ายครับเราไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไฟเลี้ยงครับในส่วนของไฟเลี้ยงเนี่ยผมมองว่าให้มาแบบนี้ค่อนข้างที่ดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรูปแบบเทอร์มินอลรูปแบบ DC นะครับผมเนี่ยเราก็เลือกใช้งานได้เลยครับตัว DC ก็ให้ที่เป็นโคเพจมาด้วยนะครับผมเป็นแบบทนแรงดันแล้วก็ทนกระแสสูงแล้วที่สำคัญคือให้ในส่วนของตัวไดโอดมาให้นะครับซึ่งพวกแอมจิ๋วที่มันรองรับกำลังขับสูงบางตัวบางรุ่นเนี้ยเขาไม่ให้ตัวไดโอดมาเลยนะครับผมเพราะว่าไดโอดมันก็ต้องใช้ตัวใหญ่เนาะแต่ว่าตัวนี้ให้มาเบ็ดเสร็จนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละในส่วนของตัวข้อดีก็มีประมาณนี้ครับต่อมาดูในส่วนของข้อเสียกันเลยนะครับผมข้อเสียเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการเปิดปิดแอมป์นะครับเนี่ยผมมองว่าน่าเสียดายมากนะการเปิดปิดแอมป์เนี่ยแล้วเขาน่าจะให้แบบว่ามันเป็นปุ่มป๊อกแป๊กมานะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะว่าแอมจิ๋วตัวไหนที่เสียบไฟเลี้ยงแล้วมันติดเลยนะครับผมอยากได้แบบปุ่มเปิดปิดแบบพวก AS21 แบบพวก HT21 มากกว่านะครับผมแบบนี้ผมมองว่ามันอาจจะต้องไปทำสวิตช์เปิดปิดแยกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสวิตช์เราก็ต้องทนพวกกระแสทนพวกแรงดันสูงๆนะครับหรืออาจจะไปใส่พวกซอฟต์สตาร์ทเอานะครับผมซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะให้ปุ่มไอตัวป๊อกแป๊กมาแต่แรกก็จบแล้วนะครับแล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับคือแอมจิ๋วตัวเนี้ยไม่มีปุ่มสลับโหมดนะครับผมคือปกติแอมจิ๋วอย่างตัว ZK-AS21 แล้วก็ตัว HT21 แบบดั้งเดิมนะครับเขาจะมีตัวปุ่มคันโยกมาให้นะซึ่งแบบนั้นแหละเราสามารถปรับเพลงไปหน้าถอยหลังหรือว่ากดสลับโหมดได้แบบว่าง่ายดายนะครับแต่ว่าไอตัวแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขาไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับซึ่งผมมองว่ามันใช้งานยากไปนิดนึงนะเขาน่าจะให้ไอตัวคันโยกมานะครับแล้วก็มันสามารถปรับเปลี่ยนเพลงได้ง่ายกว่าการกด2ครั้งการกด3ครั้งนะครับผมมองว่ามันยากไปนิดนึงแล้วก็ข้อดีสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของงานประกอบครับงานประกอบบางจุดเนี่ยอย่างตัวที่ผมได้มาเห็นไหมตัว PCB มันพองขึ้นมานะครับผมอาจจะรีบผลิตมากเกินไปมั้งเขาก็เลยมีหลุดบ้างนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานครับซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะ QC ให้มันดีกว่านี้สักนิดนึงก็ดีนะครับผม ถ้าหากมันเจอปัญหามันก็จะแย่ได้นะสำหรับข้อเสียก็มีประมาณนี้แหละสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากครับเนื่องจากว่าตัวกำลังที่เขาให้มาก็ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือนะครับ600 วัตต์เนี่ยข้างละ300 วัตต์ก็เอาไปต่อพวกลำโพง2ทาง3ทางก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณจะต่อเลยกำลังมันเหลือๆนะครับเผื่อแค่แหล่งจ่ายไฟให้มันดีๆก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องคุณภาพเสียงครับคุณภาพเสียงตัวนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมน่าจะเป็นแอมจิ๋ว 2.0 ที่มีชิปบลูทูธที่ผมเทสมาแล้วก็เสียงดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับตัวนี้แหละผมยกให้เลยซึ่งเหตุผลที่ผมพูดไปนะก็ตัดสินใจได้เลยนะครับว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าซื้อมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวราคานะครับบางคนอาจจะมองว่าราคา999หรือว่า1,000นะตีกลมๆเลย1,000เพราะว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเขามีทั้งตัวแบบย้ายปุ่มแล้วก็แบบไม่ย้ายปุ่มให้นะครับผมซึ่งราคามันจะต่างกันอยู่นิดนึงมันจะอยู่ประมาณสัก 1,000 บวกลบประมาณนี้แหละครับผมซึ่งผมมองว่าราคาเนี้ยถ้าคุณไปมองแอมจิ๋วตัวอื่นที่เป็นของทางยี่ห้ออื่นๆรุ่นอื่นๆนะครับผมคือราคาเท่านี้เขาไม่ได้เสียงแบบนี้เขาไม่ได้กำลังขับแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าราคา 1,000 ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับผมเนี่ยถ้าได้แบบนี้นะผมมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคมากครับรับได้เลยแล้วก็สามารถต่อพวกฟังก์ชันเสริมอะไรต่างๆนานาได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเคยบ่นไปสำหรับตัวแอมจิ๋วคลิปก่อนๆที่ใช้ตัวชิปบลูทูธ JL ชิปใหญ่ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมจะเจอพวกเสียงกระตุกเป็นระยะนะแต่ว่าตัวเนี้ยนะผมฟังมาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับยังไม่เจออาการกระตุกเลยนะซึ่งผมเดาว่าเขาน่าจะแก้ปัญหา
ตัวชิบลูทูธตัวนี้แล้วมั้งครับผมผมไม่เจอปัญหาเสียงกระตุกเลยอ่ะตัวนี้ราบลื่นมากนะครับผมอันนี้ยอมรับเลยโอเคสุดท้ายก็ลองหาตัวZK3002T มาเล่นได้นะครับถ้าหากใครสนใจแอมจิ๋ว 2.0 ที่มีกำลังขับสูงๆแบบนี้เสียงดีๆแบบนี้นะครับผมมองว่าก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็แบบว่ามันจบไม่ต้องโมอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับผมจบในตัวเดียวเลยประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ